เมื่อกี้บนหน้าจอมีคนขึ้นมาด้วย ด้านหน้าเราไม่มีคนอยู่นะครับ เห็นกลวยแต่เมื่อกี้มีคนขึ้นมาแวบๆนะไม่มีใครเดินอยู่นะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับปล่อยมือเลยให้รถถอยให้เองฟังก์ชันนี้ก็สะดวกเลยนะครับบางรุ่นน่ะที่ผมเคยลองมาเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้คือตอนเข้าเนี่ยต้องเข้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับกำลังไฟเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มช่วง 10%เนี่ย180กิโลวัตต์แล้วก็ขึ้นมาที่384กิโลวัตต์ตอน 13%ไปทำพีคที่391.56กิโลวัตต์ตอน 16% นะครับชาร์จไปจนถึง 100% เนี่ยแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่886โวลต์สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ MG IM6 นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากลองนะเพราะว่าสเปคของคันเนี่ยให้มาโหดมากเลยนะครับแรงม้าอยู่ที่787แรงม้าแรงบิดสูงถึง802นิวตันเมตรและที่สำคัญนะครับคันเนี่ยชาร์จไฟ DC เนี่ยกำลังไฟสูงถึง396กิโลวัตต์เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มีเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับเราจะพาดูรอบคันแล้วก็ดูภายในกันคร่าวๆนะครับสำหรับ IM6 ที่ขายในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด2รุ่นนะครับมีรุ่น Performance All Wheel Drive แล้วก็รุ่น Premium Two Wheel Drive ความแตกต่างก็คือในเรื่องของสมรรถนะขนาดของแบตเตอรี่เรื่องช่วงล่างแล้วก็ขนาดของล้อนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยให้มาเหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยนะครับรุ่น Performance เนี่ยเราจะได้ล้อขนาด21นิ้วช่วงล่างเป็นระบบถุงลมส่วนรุ่นพรีเมียมให้ล้อขนาด20นิ้วช่วงล่างเป็นโชคสปริงนะครับเรื่องการเลี้ยว4ล้อเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนี้เหมือนกันหมดเลยทั้ง2รุ่นนะครับมาดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับเริ่มจากด้านหน้ามาที่ไฟก่อนเลยนะครับจะเห็นไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นทรงโค้งลงมาตรงนี้แล้วก็จะมีจุดอีก4จุดนะครับที่เป็น Daytime Running Lightตัวไฟที่เป็นไฟต่ำและไฟสูงจะอยู่ในนี้นะครับถัดมาที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะมีเขียนว่า Ultra Wide Horizon นะครับน่าจะเป็นไฟที่ช่วยเพิ่มแสงสว่างทางด้านข้างด้วยนะนอกจากเป็นไฟตัดหมอกผมว่าน่าจะเป็นคล้ายๆพวก Cornering Light ด้วยนะถ้าดูจากทรงของโคมแล้วก็ผมเห็นในตัวต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีจังหวะที่เปิดไฟเพิ่มออกไปเพิ่มมุมทางด้านข้างนะครับไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีนะครับสำหรับไฟหน้าของคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับฝั่งละ3จุดนะครับอันต้าโซนิกฝั่งละ3ตัวกล้องรอบคันเนี่ยจะมีทั้งหมด9จุดนะครับด้านหน้ามีให้มา1บนกระจกบังลมเนี่ยตรงนั้นอีก2ซ้ายขวานะครับตรงกระจกมองข้างแล้วก็ตรงข้างตรงนี้อีก1นะครับรวมกันตอนนี้ด้านหน้าจะมีทั้งหมด7ตัวแล้วก็อยู่ที่ด้านหลังนะครับด้านท้าย1ตัวแล้วก็ตรงหลังคาด้านบนนะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพขึ้นมาโชว์บนกล้องนะครับแทนกระจกมองหลังตรงนี้เพราะว่าคันนี้เป็นทรงคูเป้นะครับทำให้ด้านท้ายเนี่ยมันราดลงไปแล้วก็มุมที่มองผ่านกระจกด้านหลังไปเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่นิดเดียวนะครับเราก็สามารถดูผ่านกล้องได้ผมพามาดูตรงด้านหลังนี้ด้วยเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าตำแหน่งตรงด้านบนตรงนี้จะมีกล้องอยู่นะครับเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกนะครับอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ด้วยรวมถึงที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับส่วนกล้องที่ใช้เป็นกล้องเวลาถอยหลังเนี่ยก็คือตำแหน่งนี้นะครับด้านท้ายนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งละ3ตัวนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเซนเซอร์ทีนี้ในตัวต่างประเทศเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น LED นะครับสามารถโชว์ข้อความอะไรต่างๆได้ในเวอร์ชั่นไทยเนี่ยตัดออกนะครับมุมด้านข้างตรงนี้นี่แอบคล้ายๆ Porsche อยู่นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับไปดูด้านหน้าต่ออีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้พาไปดูกล้องทางด้านหลังสำหรับช่องด้านล่างเนี่ยจะเป็น Adaptive Grille นะครับถ้าเรามองเข้าไปด้านในมันสามารถเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อรับลมได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรดาร์นะครับเขียนว่า IMHP IM High Performance Sensing Unit นะครับตรงนี้เป็นเรดาร์ถัดมาที่ด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นรุ่น All Wheel Drive Performance ก็จะได้ล้อขนาด21นิ้วยางที่ให้มาเป็น Pirelli Scorpion แล้วก็มีเขียนว่า Elect ด้วยนะครับขนาดของยางเนี่ยอยู่ที่235 R21 ล้อหลังเนี่ยยางจะกว้างกว่านะครับขนาดอยู่ที่265 40 R21 นะครับ
คาลิปเปอร์เบรกเนี่ยเป็นสีส้มนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังคาลิปเปอร์เบรกจาก Continental นะครับตัวนี้เบรกจะเป็นเบรก4 พอร์ตนะครับดูที่จานเบรกแบบใกล้ๆนะครับแล้วก็ช่วงล่างถุงลมนี่นะครับแล้วก็ดูที่กล้องด้านข้างนะครับตำแหน่งกล้องด้านข้างทีนี้เราเปิดดูที่ด้านในนะครับแค่สอดมือลงมาแค่นี้ประตูก็จะเปิดออกให้เลยนะครับส่วนเวลาปิดเนี่ยต้องปิดเข้าไปแรงๆนิดนึงนะครับไม่ได้มีปิดแบบซอฟต์โคลสแล้วก็ผมลองเอามือเกี่ยวไว้อย่างนี้แล้วก็ลองกดล็อกนะครับประตูเนี่ยก็จะดึงกลับเข้าไปแต่มันไม่ได้หนีบแรงนะครับซึ่งอันนี้โอกาสน้อยนะที่เราจะสอดมือเข้าไปแล้วก็โดนตัวนี้หนีบอันนี้แค่ทดสอบดูนะครับแล้วก็เราก็เปิดเข้ามาดูที่เบาะด้านในนะครับตัวเบาะเนี่ยก็จะปรับที่ตรงนี้เอนนะครับขึ้นลงสำหรับพนักพิงอันนี้เลื่อนหน้าหลังนะครับขึ้นลงแล้วก็ตัวนี้ปรับตรงที่ดันหลังนะครับผมจะลองปรับดันขึ้นมาให้ดูอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับขยับขึ้นมานิดนึงแล้วก็ที่รองน่องตรงนี้จะเป็นระบบปรับมือนะครับเราต้องเกี่ยวที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมานะโอ้ยอ๋อเมื่อกี้ผมเกี่ยวเข้าไปลึกเกินนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่นะตรงนี้นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้เราดึงแค่ตรงด้านหน้านะเมื่อกี้ผมเอามือช้อนเข้าไปดึงด้านหลังเนี่ยมันดึงไม่ได้เราดึงแค่ตำแหน่งตรงนี้เป็นอัตโนมือนะครับเมื่อกี้ตอนที่ผมดึงผมช้อนเข้าไปที่ด้านใต้ของเก้าอี้นี้เลยทำให้มันปรับไม่ได้เวลากลับก็ต้องดึงนะครับดึงข้างหน้าเพื่อที่จะดันกลับมาตัวเบาะที่เราเห็นเนี่ยทรงจะคล้ายๆก้อนขนมปังนะครับเขาเรียกว่าโปโปโซฟานะแล้วผมลองกดดูเนี่ยก็นุ่มดีนะครับเท่าที่ลองนั่งดูแบบไม่ได้นานมากเนี่ยก็นั่งสบายแล้วก็นุ่มดีแล้วก็มาดูที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตัวคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยตรงนี้เขามีบุกำมะหยี่ไว้ด้วยนะครับทำให้เวลาที่มันชนตรงเนี้ยเนี่ยมันจะไม่เกิดเสียงดังขึ้นมานะครับบางคันถ้าไม่ได้บุมาเนี่ยขับอยู่มันจะเกิดเสียงขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นเอี๊ยดๆตอนที่ถูกกระเบาะแล้วก็เรามาดูที่เก็บของด้านหน้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวหาที่เปิดก่อนตรงนี้ดึง2 ทีเพื่อเปิดนะครับมาดูที่เก็บของด้านหน้าก็จะมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเก็บของได้ในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้เราใส่ชุดปะยางไว้แล้วก็ด้านขวาตรงนี้เอาไว้เติมน้ำล้างกระจกนะครับมี2 ชั้นนะเปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องเปิดฝาด้านในอีกทีนึงเราก็ลองปิดดูนะครับปิดด้วยมือเดียวนะไม่ได้ยากอะไรนะครับตำแหน่งล็อกก็อยู่ตรงกลางพอดีก็กดลงไปแค่นี้ล็อกแล้วนะครับตำแหน่งพอร์ตชาร์จเนี่ยอยู่ทางด้านหลังซ้ายนะครับเป็นเปิดด้วยไฟฟ้าอยู่ทางมุมนี้ถ้าเป็นชาร์จ DC เราก็ต้องถอดตัวจุกนี้ออกอันหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นชาร์จ Type 2 ชาร์จที่บ้าน AC เนี่ยก็เปิดช่องนี้มาก็เสียบชาร์จได้เลยตรงนี้ก็กดปิดนะครับคันนี้ชาร์จ DC ได้ถึง396กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ AC 11กิโลวัตต์3เฟสผมลืมให้ดูนะครับถ้าเราจะดูว่าเป็น3เฟสหรือเปล่าเนี่ยเราดูจากขั้วตรงนี้ได้เลยนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นเฟสเดียวไม่เกิน7กิโลวัตต์เนี่ยจะมีขั้วแค่ตรงนี้นะครับ L1 กับ N ไลน์กับนิวทรัลนะครับอันนี้จะมีไลน์2ไลน์3ที่เป็นไฟ3เฟสนะครับเราดูจากตรงพอร์ตเนี่ยก็จะรู้เลยว่าคันเนี้ยเป็นซิงเกิลเฟสหรือว่า3เฟสสำหรับชาร์จ AC นะครับลองเปิดด้านท้ายดูนะครับตำแหน่งสำหรับกดเปิดเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวลองกดปึ๊บพอกดเปิดนะครับถ้าเราเซตไว้ด้วยเนี่ยตอนเนี้ยเขาจะปรับระดับด้านท้ายลงมาประมาณ5เซนติเมตรนะครับเพื่อให้ด้านท้ายของรถเนี่ยลงมาต่ำๆเราจะได้ยกของขึ้นมาที่ตัวรถได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยสมมุติคนตัวเล็กๆนะครับจะเอายกของขึ้นก็ไม่ต้องยกสูงมากก็ทำให้ยกได้ง่ายขึ้นนะครับมาดูที่ด้านซ้ายนะครับจะมี power outlet นะครับ12โวลต์120วัตต์แล้วก็มี
ปุ่มปรับยกขึ้นหรือว่าปรับระดับลงนะครับสำหรับท้ายรถตอนนี้มันเอาลงอยู่นะครับก็เป็นสีส้มอยู่ที่ทางด้านซ้ายผมจะลองกดเพื่อให้ยกด้านท้ายขึ้นนะครับปึ๊บด้านท้ายก็ยกขึ้นมาสูงแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูจากมุมไกลๆหน่อยนะพอยกขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันสูงเลยนะครับจากระดับเดิมเมื่อกี้นี้ด้านใต้นี้จะมีช่องเก็บของอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าขนาดใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับโมเดล Y อันนี้จะเล็กกว่านะครับแล้วก็มีไม้สามเหลี่ยมสำหรับเวลาที่เราจอดรถฉุกเฉินนะครับรวมถึงด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวไว้ลากจูงนะครับไปขันเข้ากับด้านหน้าของรถทางด้านท้ายเนี่ยเราจะเห็นลำโพงมีอยู่1 2 3และ4นะครับสำหรับลำโพงด้านหลังคันนี้มีทั้งหมด20ลำโพงนะครับที่ให้มาจะมีอยู่ตำแหน่งตรงเนี้ยที่รู้สึกว่ามันกินพื้นที่เข้ามาหน่อยนะครับเวลาที่เราเก็บของสูงๆอาจจะเก็บได้แค่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวลองปิดฝาท้ายดูนะครับปุ่มปิดจะอยู่ตรงนี้ผมลองกดปิดเดี๋ยวผมลองสมมุติว่ามันมีวัตถุกีดขวางนะครับดันแค่เบาๆนะครับถือว่าเซ็ตน้ำหนักมาดีเลยถ้าสมมติเป็นผู้หญิงเนี่ยโดนก็ไม่เจ็บนะครับมันเบามากเลยเนี่ยแล้วก็พอชนปุ๊บเขาก็กระเด้งกลับขึ้นนิดนึงเรากดปิดดูนะครับเมื่อกี้ผมกดมันยกขึ้นสูงสุดนะครับพอเราปิดกระโปรงท้ายเสร็จปุ๊บเขาก็ลดระดับลงมาอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับวันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้วัดระยะกราวเคลียร์แลนซ์นะครับเพราะว่าพื้นเนี่ยมันดูไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่ถ้าเราวัดดูเนี่ยอาจจะเป็นค่าที่ไม่ตรงสักเท่าไหร่นะครับพอลองเข้ามานั่งดูในรถรู้สึกว่าเบาะนุ่มนั่งสบายดีจริงๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เหงื่ออาบอยู่นะครับวันนี้แดดร้อนมากเลยดูมุมมองจากตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับพอเข้ามานั่งเนี่ยจอเนี่ยจะยาวมาถึงตรงกลางเลยนะครับจากด้านหน้าผู้ขับขี่แต่ว่าในตัวของต่างประเทศเนี่ยพวงมาลัยมันจะเป็นโยกนะครับตรงเนี้ยมันจะไม่มีขึ้นมาบังจะรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยบังข้อมูลบางส่วนแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้งานจริงนะครับว่าข้อมูลที่ดูหลักๆเนี่ยมันจะโดนบังหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้บังข้อมูลสำคัญก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีข้อมูลคร่าวๆขึ้นมาโชว์นะครับที่บอกการใช้พลังงานไปแล้วก็ที่จอกลางนะครับสำหรับปรับเซตค่าต่างๆจะอยู่ที่ตรงกลางนี้ในเมนูไลท์นะครับมี Welcome Mode อันนี้ก็เอาไปเซตพวกไฟ Welcome Light ได้นะครับนี่เลือกตรงนี้ได้เลยเมนูตั้งค่าต่างๆนะครับอยู่ที่จอกลางหมดเลยแล้วก็จอด้านบนก็ทัชสกรีนได้นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้จะมี Wireless Charge นะครับแล้วก็มีช่องเป่าลมรวมถึงตรงกลางเนี่ยที่เก็บแก้วน้ำนะครับก็จะมีตัวกันไม่ให้น้ำมันขยับไปมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับกดด้านบนเนี่ยเป็นล็อกปลดล็อกแล้วก็กดตรงท้ายเนี่ยเอาไว้เปิดที่เก็บของด้านท้ายนะครับฝาท้ายสำหรับอันนี้เขาไม่ได้ให้ตัวที่เป็นMagSafe มานะครับไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพอวันขายจริงนี้จะมีหรือเปล่านะตอนนี้ก็กลายเป็นช่องโล่งๆนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนตรงนี้ที่เก็บของตรงนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามีช่องตรงนี้ด้วยเอาไว้เปิดให้ลมเป่าเข้ามาตรงกลางนี้นะครับเป็นลมแอร์เย็นๆเผื่อที่เราจะเก็บขนมหรือน้ำไว้นะครับแต่มันก็เป็นแค่ลมจากแอร์นะครับไม่ได้เย็นเหมือนตู้เย็นนะครับสำหรับการปรับแอร์เนี่ยมันจะต้องปรับจากบนหน้าจอนะครับแล้วผมรู้สึกว่าพอจอมันอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วมันเล็กลงนะครับเวลาที่เราจะจิ้มปรับตำแหน่งเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กสักหน่อยถ้าเราขับรถอยู่แล้วต้องก้มลงมาปรับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับสำหรับการปรับเนี่ยองศาของแอร์ที่เป่าออกมานะครับแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับเรามาดูผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะโอเคเนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกหลังมันแค่นิดเดียวนะครับเพราะข้างหลังเนี่ยเป็นคูเป้เราสามารถเปิดดูจากกล้องตัวหลังได้โดยที่กดที่ตำแหน่งปุ่มนี้นะครับปึ๊บหมุนขึ้นมาตรงนี้ก็จะโชว์กล้องจากด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูเมนูด้านหน้าจอกลางบางส่วนนะครับอันนี้เป็นของรุ่น Performance จะมีเมนูเอาไว้สำหรับปรับช่วงล่างนะครับจะมี Easy Pass Easy Access แล้วก็ Easy Loading Easy Pass เนี่ยระดับความสูงของรถจะอยู่ในระดับปกติส่วน Easy Access เนี่ยตัวรถจะลดระดับให้ต่ำลงเวลาที่เราขึ้นลงรถให้ขึ้นได้ง่ายนะครับส่วน Easy Loading จะลดระดับด้านท้ายลงนะครับให้เรายกของขึ้นลงได้ง่ายถัดมาด้านล่างเนี่ยจะมี Automatic Easy Access ถ้าเราเปิดไว้เนี่ยเวลาที่เราเปิดประตูขึ้นรถลงรถตัวรถก็จะลดระดับให้เราเองนะครับแล้วก็ข้างล่างที่เป็น Auto Easy Load เวลาที่เราเปิดด้านท้ายรถก็จะลดระดับด้านท้ายให้ต่ำลงนะครับโหมดการขับขี่มีทั้งหมด5โหมดนะครับมี Eco Comfort Sport Custom และอีก1โหมดที่สำคัญก็คือ Super Eco ในโหมดเนี่ยจะดึงไฟสำรองจากแบตเตอรี่มาใช้ทำให้เราวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง80กิโลเมตรนะครับเอาไว้ใช้ในเวลาที่ฉุกเฉินปกติแล้วเวลาที่แบตเตอรี่เหลือ 0% เนี่ยเขาจะยังมีสำรองไว้อีกนะครับใน IM6 เนี่ยทำให้เราสามารถดึงในจุดนี้ออกมาใช้ได้เช่นขับไปแล้วแบตเตอรี่เหลือ 0% พอดีแล้วก็สถานีชาร์จอยู่อีกไม่ไกลเราก็กดใช้โหมดนี้นะครับในโหมดนี้แนะนำเอาไว้ใช้ในเวลาที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเอาแบตเตอรี่ที่สำรองไว้เนี่ยมาใช้บ่อยๆมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับมาดูตำแหน่งของแบตเตอรี่12โวลต์นะครับที่ให้ดูเนี่ยจะเป็นด้านท้ายของรุ่น Performance All Wheel Drive บริเวณที่เก็บของเนี่ยถัดไปหน่อยเนี่ยจะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่นะครับจะมีจุดล็อกตัวแผ่นปิดอยู่บริเวณที่ลูกศรชี้อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาพอเปิดขึ้นมาเราจะเห็นด้านซ้ายจะมีตัว Combine Charging Unit แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก้อนที่เห็นดำๆอันนั้นจะเป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับที่ให้มาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับทางด้านซ้ายมือจะสังเกตเห็นว่ามีสายไฟเส้นขาวๆอันนี้เป็นรถที่ทดสอบนะครับเขาเลยจำไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยเพื่อทดสอบอยู่นะครับมาดูที่ก้อนแบตเตอรี่อันนี้คือแบตเตอรี่ลิเธียมที่ผมบอกเป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับแล้วก็ดูที่ป้ายของแบตเตอรี่12.8 โวลต์ความจุ40แอมป์เอาร์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตน้ำหนัก 6.5 กิโลกรัมและนี่เป็นป้ายของ Combine Charging Unit ฝั่งซ้ายมือนะครับตัวเนี้ยมันจะรวมทั้ง On-board Charger แล้วก็ DC to DC Converter ไว้ในตัวเดียวกันนะครับดูตรงสเปคตรงเนี้ยจะเห็นว่ามีตัวเลข900โวลต์อยู่นะครับในรุ่น Performance All Wheel Drive เนี่ยแบตเตอรี่จะเป็น900โวลต์นะครับตัว DC to DC Converter เนี่ยเขาทำหน้าที่ดึงแบตเตอรี่จาก High Voltที่เป็นแบต900โวลต์นะครับมาแปลงเป็น12โวลต์เพื่อจ่ายให้อุปกรณ์ภายในรถเรารวมถึงเอาไปชาร์จให้แบตเตอรี่12โวลต์ตัวที่เราได้ดูก่อนหน้านี้นะครับลองใช้งานระบบช่วยจอดใน IM6 นะครับเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยก็กดเมนูเพื่อให้สแกนหาช่องจอดนะครับเราขับมาตรงนี้ที่หน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะสแกนให้เห็นช่องนะครับก็จะขึ้นมาเป็นช่องสีส้มก่อนให้เรากดเลือกช่องที่เราต้องการนะครับแล้วก็กด start อันนี้เราจะถอยจอดด้านข้างนะครับมีรถจอดอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพอกด start ปุ๊บตัวไฟฉุกเฉินเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมาให้แล้วก็จะเปิดกล้องนะครับตอนนี้รถค่อยๆถอยเข้าไปแล้วก็ที่จอกลางเนี่ยจะมีภาพจำลองให้เราดูนะครับจอด้านบนเนี่ยก็จะมีภาพจากกล้อง360องศารวมถึงกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับอันนี้เป็นกล้องหลังให้เราเห็นรถคันด้านหลังจอดเรียบร้อยนะครับตัวรถเนี่ยจะเข้าเกียร์ P ให้แล้วก็ปรับตำแหน่งพวงมาลัยให้อยู่ตรงกลางทีนี้เราจะลองออกจากช่องจอดด้วยระบบอัตโนมัตินะครับโหมด Escape กดที่ตรงจอกลางแล้วก็บนหน้าจอนี้จะให้เราเลือกด้วยนะครับว่าจะให้รถเนี่ยออกไปทางด้านขวาหรือทางด้านซ้ายนะครับเนื่องจากตอนนี้เราจอดไว้ชิดกับฟุตบาทก็จะออกได้เฉพาะด้านขวาที่รถเขาเห็นว่าออกได้นะครับถ้าเราอาจจะไปจอดอยู่ตรงกลางพอดีแล้วมันว่างออกได้ซ้ายขวาเราก็เลือกได้นะครับจากบนหน้าจอผมจะกด start ให้เขาเอารถออกนะครับเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟฉุกเฉินขึ้นมาทำไมเมื่อกี้บนหน้าจอ
มีคนขึ้นมาด้วย ด้านหน้าเราไม่มีคนอยู่นะครับ เห็นกลวยแต่เมื่อกี้มีคนขึ้นมาแวบๆนะไม่มีใครเดินอยู่นะออกมาเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมสงสัยนะครับก็เลยถามเขาดูว่าเวลาที่เราจะใช้ระบบช่วยออกจากช่องจอดเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าจอดด้วยระบบอัตโนมัติก่อนหรือเปล่านะครับเพราะบางรุ่นเนี่ยเราจะต้องเข้าจอดด้วยระบบอัตโนมัติถึงจะออกอัตโนมัติได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะอันนี้ผมถอยเข้าจอดเองนะครับแล้วก็จะลองออกจากช่องจอดด้วยระบบอัตโนมัตินะครับรู้สึกว่าช่องแคบจริงๆนะเหมือนว่าจะถอยยากกว่าเมื่อกี้ที่ให้รถเข้าจอดให้เรานะครับมี Maxus 7 จอดอยู่ด้านหลังแล้วก็ MG5 จอดอยู่ด้านหน้านะครับเมื่อกี้ระบบช่วยให้เข้าจอดได้ง่ายมากรอบนี้ผมเข้าจอดเองนะครับทีนี้เราเข้าเกียร์ P ก่อนเราจะออกจากช่องจอดแบบอัตโนมัตินะครับผมกด Escape เนี่ยเขามีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกได้เลยนะครับออกให้อัตโนมัติบางรุ่นเนี่ยที่ผมเคยลองมาเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้คือตอนเข้าเนี่ยต้องเข้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับบนหน้าจอก็จะมีบอกระยะห่างนะครับด้านหลัง59ด้านหน้า55เซนติเมตรออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะกลับมาตั้งตรงเดี๋ยวเราไปลองข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นจอดแบบเฉียงเดี๋ยวผมกดที่เมนูพาร์คนะครับเพื่อที่จะได้สแกนช่องจอดอันนี้เป็นแบบเอียงสแกนไปก่อนเจอละตรงนี้ช่องเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งมันหายไปแล้วต้องขับให้รถสแกนก่อนนะครับถ้าเราเลือกช่องตรงนี้ต้องขับจนช่องมันจะเป็นสีส้มๆนะครับผมลองหยุดอยู่กับที่ก่อนตอนนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวลองถอยดูนะครับถ้าผมจะจอดข้างๆ MG3 ลองสแกนดูอีกรอบนะครับขึ้นมาเป็นสีส้มแล้วเราก็กดสตาร์ทนะครับเราจะจอดแบบเฉียงๆคู่กับ MG3 นี่นะครับอันนี้เป็นรถที่จอดอยู่ด้านขวาเราที่เป็น MG3 นะครับจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มันจะมีโหมดทรายนะครับอันเนี้ยเราสามารถเลือกเพื่อให้รถขยับออกไป15เซนได้นะครับสมมุติว่าเราจอดชิดขวาเกินไปเนี่ยอยากจะให้รถขยับออกไปทางซ้ายอีกสัก15เซนก็กดได้เลยเดี๋ยวผมลองใช้โหมดนี้ดูหน่อยให้ไปทางซ้ายนะครับ15เซนติเมตรลองสตาร์ทดูเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารถเราเนี่ยจะจอดขยับไปอีก15เซนทางด้านซ้ายนะครับเผื่อเวลาที่เราไปจอดแล้วมันชิดเกินไปอยากจะขยับรถออกไปนิดหน่อยเนี่ยก็เลือกใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยสังเกตที่เส้นที่พื้นนะครับเมื่อกี้เราจะจอดอยู่ตรงกลางเป๊ะอันเนี้ยมันขยับมาทางซ้ายอีกนิดนึง
เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าผมจะกด escape ออกจากช่องจอดตรงนี้อันนี้เราจอดเฉียงๆอยู่นะแบบนี้ไม่ได้นะครับขึ้นเป็นตัว OTE มาน่าจะไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบด้านหน้ากันต่ออันนี้จะเป็นทดสอบวงเลี้ยวนะครับคันนี้วงเลี้ยวค่อนข้างแคบเพราะว่าล้อหลังเขาจะเลี้ยวตามด้วยเวลาขับที่ความเร็วต่ำเนี่ยล้อหลังจะเลี้ยวได้ถึง6องศานะครับนี่มันจะมีเส้นอยู่ที่พื้นนะครับที่เป็นจุดดำๆเนี่ยคือของรถทั่วๆไปนะครับที่วงเลี้ยวกว้างหน่อยอันนี้สีจุดขาวๆที่พื้นเนี่ยจะเป็นของ IM6 นะครับเราหักเลี้ยวได้ใกล้ๆเลยนะครับเมื่อกี้ช่วงที่ผมเลี้ยวก็อยู่ใกล้กับตรงกลางเลยนะเนี่ยเลี้ยวมาแค่นี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะทดสอบความนุ่มนวลของช่วงล่างคันที่ผมขับอยู่ตอนนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับช่วงล่างจะไม่ได้เป็นถุงลมนะแต่ตรงเนี้ยเท่าที่ทดลองแค่นิดหน่อยนะครับมันก็รู้สึกหนึบดีนะครับนุ่มหนึบดีต้องไว้ได้ลองบนถนนจริงอีกทีนะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งเลยก็คือตัวเนี้ยเขาจะมีโหมด reverse นะครับสมมุติว่าเราขับเข้าไปในซอยตันเนี่ยรถสามารถถอยกลับออกมาได้ถึง100เมตรเลยนะครับเดี๋ยวผมลองขับดูตรงนี้ก่อนนะครับสมมติว่าเราขับเนี่ยเข้ามาในซอยลึกๆเลยนะเข้ามาตรงนี้ขับเข้ามาถึงตรงนี้ปรากฏว่าซอยตันนะครับแล้วเรายังขับรถไม่ถนัดเราลองใช้ฟังก์ชัน reverse ดูนะครับพอกดใช้ฟังก์ชัน reverse บนหน้าจอเนี่ยจะมีให้กด start นะครับผมจะลองดูนะพอกด start เนี่ยเขาจะเปิดไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีระยะทางขึ้นบอกบนหน้าจอนะครับว่าจะถอยไปได้100เมตรซึ่งเขาจะเมมตำแหน่งที่เขาขับมาตลอดเวลานะครับนอกจากว่าก่อนที่เราขับมาก่อนหน้าเนี่ยเรากดเกียร์ P มา50เมตรเขาก็จะถอยไปได้แค่50เมตรนับจากตำแหน่งที่กดเกียร์ P นะครับแต่ว่าถ้าขับมาเรื่อยๆเลยเนี่ยรถจะถอยไปได้ไกลสุดถึง100เมตรเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมกำลังถอยที่ด้านขวาเนี่ยก็จะมีเป็นสามเหลี่ยมนะครับที่เขามาตั้งจำลองไว้ว่ามันมีสิ่งกีดขวางตัวรถก็ถอยมาได้เนียนๆเลยนะครับตอนนี้ผมยกเท้าอยู่นะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับปล่อยมือเลยให้รถถอยให้เองฟังก์ชันนี้ก็สะดวกเลยนะครับเพิ่งได้ลองใน IM6 นี้เลยนะครับสำหรับการช่วยถอยให้เราโดยอัตโนมัติถอยยาวๆเลยนะครับตอนนี้เราถอยมาประมาณ40เมตรแล้วด้านหลังมีกลวยด้วยนะครับถอยไปได้เลยมีหลบกลวยนิดหน่อยแล้วก็รอบก่อนหน้านี้ที่ผมทดลองดูนะครับถอยไปเนี่ยถ้ามีรถวิ่งเข้ามาเนี่ยคันนี้เขาก็จะหยุดให้นะครับคือรอบแรกผมลืมกดอัดนึกว่าอัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยลองถ่ายใหม่อีกรอบนะครับดูครับผมจะให้ถอยไปจนสุด100เมตรเลยนะยังเหลืออีก40เมตรนะครับเขาถอยมามันจะมีกลวยตั้งอยู่ที่พื้นเล็กๆนะครับกลวยไปไหนแล้วอะนี่ถอยหลบกลวยด้วยนะครับขนาดว่ากลวยเป็นแค่อันเล็กๆคือตอนนี้เขาเห็นไอตัวเนี่ยที่จำลองนะครับทำให้รถหยุดแล้วอาจจะเห็นว่าเป็นสิ่งกีดขวางนะครับเพราะว่าระยะเนี่ยยังบอกว่าไปได้อีกตั้ง35เมตรนะครับตอนนี้ตัวรถหยุดแล้วไม่มีบอกอะไรเลยนะครับถ้าสมมุติผมเหยียบเบรกจะมีข้อความขึ้นมาว่าจะ exit หรือว่า continue นะครับผมลองกด continue เขาจะไปให้อีกไหมตอนนี้ไม่ไปนะครับงงทำไมถึงหยุดเหลือระยะที่จะถอยไปได้อีก35เมตรนะครับโอเคก็ลองคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูวิดีโอการชาร์จเนี่ยผมจะให้ดูชาร์จเคอร์ฟของ IM6 รุ่น Performance นะครับตัวนี้จะได้แบตขนาด100กิโลวัตต์เอาร์แล้วก็เป็นแบต900โวลต์ด้วยนะครับ
ทำการทดสอบชาร์จจาก10ถึง100%นะครับกำลังไฟเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มช่วง10%เนี่ย180กิโลวัตต์แล้วก็ขึ้นมาที่384กิโลวัตต์ตอน13%ไปทำพีคที่391.56กิโลวัตต์ตอน16%นะครับแล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลดกำลังไฟลงมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสัก40%เนี่ยกำลังไฟถึงเริ่มลดต่ำกว่า300กิโลวัตต์นะครับทีนี้มันมาพอดีกันกับช่วงที่กราฟจะดรอปลงลึกพอดีคิดว่าเป็นช่วงที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงนะครับแบตเตอรี่ Management System เนี่ยเขาก็เลยลดกำลังไฟลงจะลดลงอยู่ประมาณสักไม่เกิน1นาทีนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาเป็น263กิโลวัตต์ใหม่อีกทีแล้วก็ค่อยๆดรอปลงมาเรื่อยๆจนไปถึงประมาณ65%เนี่ยกำลังไฟก็จะวิ่งอยู่ประมาณ150กิโลวัตต์ยาวๆถึง85%เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดรอปลงเรื่อยๆจนถึงที่แบตเตอรี่100%ข้อดีของคันนี้ที่เป็นแบตเตอรี่900โวลต์เนี่ยเวลาเราไปชาร์จสถานีต่างๆเนี่ยถ้าเจอสถานีที่ลิมิตตัวแอมป์นะครับกระแสไฟในเมื่อคันเนี้ยเขาเริ่มที่โวลต์สูงนะครับทำให้รับกำลังไฟได้สูงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะผมจะให้ดูที่แบตเตอรี่ 14% นะครับตอนแบตเตอรี่ 14% เนี่ยแรงดันไฟของคันนี้อยู่ที่780โวลต์แล้วนะครับช่วงที่เริ่มชาร์จแล้วก็พอเราชาร์จไปจนถึง 100% เนี่ยแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่886โวลต์ซึ่งก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับที่สูงได้ขนาดนี้ก็อย่างที่บอกครับคันนี้เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่900โวลต์นะครับหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าหลายๆสถานีในประเทศไทยเนี่ยรองรับแรงดันไฟได้ถึง 1,000 โวลต์เลยนะครับเรียกว่าอาจจะประมาณ90กว่า%ของตู้ชาร์จในไทยเลยนะครับอย่างตู้ปตทที่เป็น120กิโลวัตต์เนี่ยจ่ายแรงดันไฟได้สูงถึง900ถึง1,000โวลต์เลยนะครับแต่ว่าเขาจะจำกัดกระแสไฟอยู่ที่200แอมป์ถ้าเป็นรถ400โวลต์เนี่ยไปชาร์จเราเอา400คูณกับ200แทนที่มันจะได้120กิโลวัตต์มันก็ได้ประมาณสัก80ถึง90นะครับแต่พอคันเนี้ย780โวลต์ตั้งแต่แบตเตอรี่ 14% เนี่ยไปเจอกับตู้200แอมป์เอาคูณกันนะครับมันก็ทำให้รับได้กำลังไฟเต็มๆ120กิโลวัตต์ของตู้นั้นเลยนะที่เราชาร์จ 10-80% กับตู้หัวเว่ย Fast Charge เนี่ยใช้เวลา20นาทีครึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าตู้ที่แรงขนาดเนี้ยในไทยมันมีแค่ไม่กี่ที่ผมจะให้ดูที่ตรงนี้นะครับในเมื่อคันเนี้ยสามารถรับกำลังไฟได้สูงถึง396กิโลวัตต์ทีนี้ถ้าเราไปชาร์จกับตู้ที่เป็น150กิโลวัตต์ในเส้นทางต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่น Elex by EGAT เนี่ยเราจะได้กราฟการชาร์จที่นิ่งยาวๆแบบนี้เลยนะครับเวลาที่เราชาร์จซึ่งพอเราชาร์จแค่ไม่ถึง 50% ของกำลังไฟที่รถคันนี้จะรับได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่เราจะได้มาก็คืออุณหภูมิแบตเตอรี่มันไม่สูงจนเกินไปทำให้เราสามารถชาร์จได้นิ่งๆแบบนี้เลยซึ่งถ้าเราไปชาร์จแรงๆนะครับจะเห็นว่ากราฟตัวเนี้ยมันสูงขึ้นไป300เกือบ400กิโลวัตต์ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆพอเราชาร์จมานานๆเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่สูงเขาเลยต้องลดกำลังไฟลงชั่วคราวนะครับแล้วค่อยกลับขึ้นมาใหม่ซึ่งอาการเนี่ยก็จะเห็นในรถหลายๆรุ่นนะครับที่มันรับกำลังไฟได้แรงๆระดับ300กว่ากิโลวัตต์ขึ้นไปดูที่กราฟสีเหลืองนี้นะครับเป็นของ Zeekr 7X ที่ช่อง Out of Spec เขาเอาไปทดสอบชาร์จในจีนนะครับผมก็พล็อตจากค่าที่เห็นในวิดีโอนะครับเขาชาร์จได้แรงๆยาวๆมาเลยนะครับ300กว่ากิโลวัตต์แล้วก็มีดรอปคล้ายๆกันนะครับอยู่ช่วงประมาณสัก87-88%เนี่ยลงไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับถึงจะกลับขึ้นมาใหม่ที่153กิโลวัตต์แต่ของ IM6 เนี่ยช่วงที่ดรอปตรงนี้นะครับใช้เวลารวมประมาณไม่เกิน1นาทีนะครับที่ผมดูแล้วก็ที่เห็นว่าผมพล็อต2กราฟเนี่ยตัว IM6 รุ่น Performance เขาเอาไปทดสอบชาร์จที่กิ่งแก้วทั้งหมด2ครั้งนะครับจะเห็นข้อมูลที่แตกต่างกันอยู่นิดนึงกราฟเส้นสีแดงเนี่ยมันมีการดรอปกำลังลงต่ำกว่านิดนึงนะครับในช่วงนี้ทำให้ช่วงปลายเนี่ยรับกำลังไฟได้ถึง170กิโลวัตต์ก็แปลว่า IM6 รุ่น Performance เนี่ยน่าจะรับกำลังไฟได้ถึง170กิโลวัตต์ที่ 80% เลยนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะต้องเอาไปลองชาร์จดูอีกสักทีหนึ่งนะลองเริ่มจากสัก 60% ว่ามันจะได้กำลังไฟสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มมาจากเปอร์เซ็นต์ต่ำๆอย่างเงี้ยมันทำให้ช่วงปลายแบตเตอรี่อุณหภูมิอาจจะสูงขึ้นมาสักหน่อยเขาก็เลยต้องลดกำลังไฟลงนะครับให้สังเกตเทียบกันระหว่างเส้นสีฟ้ากับสีแดงรอบแรกเนี่ยมันได้ประมาณ150แต่อีกรอบหนึ่งได้ถึง170กิโลวัตต์เลยนะครับ
ส่วนเส้นสีเขียวก็อย่างที่ผมบอกนะอันนี้เป็นเส้นที่พล็อตแบบจำลองขึ้นมานะครับว่ารถคันนี้ถ้าไปเจอกับตู้150กิโลวัตต์จะได้กราฟลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นตู้ EV Station เนี่ยของปตทที่เป็น180กิโลวัตต์เราก็จะได้180กิโลวัตต์ยาวๆมาเลยนะครับแล้วค่อยอาจจะมาดรอปถึงตรงนี้ถ้ารถคันนี้มันรับได้แค่170กิโลวัตต์ช่วง60กว่า%นะครับถัดมาเรามาคำนวณเวลาการชาร์จนะครับที่เราชาร์จกับตู้ชาร์จแรงๆเต็มสเปคจะใช้เวลา20นาทีในการชาร์จจาก10ถึง 80% ทีนี้ผมลองคำนวณให้ดูเลยนะถ้าเราไปชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์เราจะใช้เวลา35นาทีเพิ่มขึ้นมาประมาณ15นาทีนะครับถ้าชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ใช้เวลา28นาทีเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ8นาทีแล้วก็ถ้าไปชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ที่เป็น EV Station Hub ที่ตอนนี้ก็มีแทบจะทุกภาคแล้วนะครับจะใช้เวลาอยู่แค่23นาทีก็ต่างกันขึ้นมาอีกนิดนึงเวลาที่ผมคำนวณออกมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รวม loss นะครับเราก็อาจจะเพิ่มเข้าไปสัก2-3นาทีในแต่ละเวลาอันนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับถ้าเราไปชาร์จกับตู้แรงๆอย่างหัวเว่ยใช้เวลา20นาทีเราไปชาร์จกับ EV Station Hub ก็ใช้เวลาประมาณ23นาทีหรือจะเพิ่มเป็น25นาทีก็ได้นะครับต่างกันแค่แป๊บเดียวเองทีนี้ผมจะคำนวณระยะทางที่วิ่งได้เมื่อเราชาร์จแบตจาก10ไปถึง 80% นะครับคันนี้แบตเตอรี่มันขนาด100กิโลวัตต์อพอดีเลยเพราะฉะนั้นเราคำนวณคร่าวๆได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันก็ประมาณ1กิโลวัตต์เราชาร์จจาก10ถึง 80% เนี่ยก็แสดงว่าได้แบตเข้ามา 70% ไฟที่เพิ่มมาเนี่ยประมาณ70กิโลวัตต์นะครับเราเอาตัวเลข70เนี่ยมาคำนวณกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอันนี้ผมสร้างค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานขึ้นมาคร่าวๆ 15.7 เนี่ยผมคำนวณจากสเปคที่เขาบอกว่าจะวิ่งได้634กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับซึ่งจะได้ 15.7 เนี่ยผมว่าอาจจะต้องใช้ความเร็วประมาณสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แปลว่าถ้าเราแวะชาร์จแบต25นาทีได้แบตมา 70% แล้วเราขับที่ความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะวิ่งต่อได้อีก446กิโลเมตรหรือว่าถ้าขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยกินไฟที่20กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยเราก็จะได้ระยะทางเพิ่มอีก350กิโลเมตรนะครับคำนวณแบบใช้ไฟสัก22เลยนะครับเราก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณสัก300กิโลเมตรสำหรับการแวะชาร์จที่ประมาณ25นาทีกับตู้ EV Station Hub นะครับตัวเลขการใช้พลังงานตรงนี้อันนี้ผมแคปมาจากวิดีโอฟุตเทจที่เขาถ่ายไว้ให้สำหรับสื่อนะครับก็จะเห็นว่าคันนี้วิ่งไป366กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.6 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าการขับขี่ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก็ได้เห็นตัวเลขจากการใช้งานจริงของเขานะครับว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ผมว่าอาจจะเป็นการใช้งานระหว่างนอกเมืองแล้วก็ในเมืองรวมๆกันนะครับเว็บของ Plug EV นะครับเขาจะรวมสถานีชาร์จไว้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้เราสะดวกเวลาที่เราเปิดดูเนี่ยก็จะเห็นเป็นโลโก้ของสถานีชาร์จต่างๆตอนนี้ผมฟิลเตอร์ให้เหลือเฉพาะสถานีชาร์จ120กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มี150กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT เราจะเห็นว่ามันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเห็นที่เป็น EV Station Hub ลองเปลี่ยนฟิลเตอร์ดูนะครับผมจะให้โชว์เฉพาะตัว Hub ทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับก็มี180กิโลวัตต์เนี่ยครอบคลุมแล้วนี่ผ่านไปแค่แป๊บเดียวนะครับมีหับ180กิโลวัตต์ขึ้นมาเยอะขนาดนี้ละอีกไม่นานก็คงสะดวกขึ้นกว่านี้นะครับทีนี้กลับมาดูที่สถานีชาร์จตอนเนี้ยเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดถ้าอยากชาร์จตู้แรงๆก็จะมีของ Shell Recharge แล้วก็ของ Elex by EGAT นะครับที่เป็นตู้150กิโลวัตต์ผมจะซูมให้ดูที่ตรงนี้นะครับก่อนจะถึงตากเนี่ยก็มีตู้150กิโลวัตต์เพิ่มขึ้นมา2จุดแล้วนะครับแล้วก็มีตู้ Shell Recharge 180กิโลวัตต์ด้วยจะเห็นว่าตู้ชาร์จในไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับแล้วยิ่งเราใช้รถที่เป็นแบตเตอรี่800โวลต์หรืออย่าง900โวลต์คันเนี่ยแล้วรับกำลังไฟได้สูงๆเนี่ยก็เดินทางไกลทำได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเลยนะครับ
อาจจะให้ดูได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมถ่ายไม่ทันเองนะได้ให้เห็นคร่าวๆนะครับการทดลองจอดอัตโนมัติหรือลองใช้ระบบต่างๆแค่นิดหน่อยขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ